เดี๋ยวดิฉันจะให้มิสลินนะคะเล่าให้ฟังบ้างว่าที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยแนวทางในการที่เขาเริ่มใช้รถไฟฟ้าเป็นอย่างไรแล้วก็เทรนด์หรือแนวโน้มต่อไปของการใช้เนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างแล้วเราจะเข้าไปสู่เรื่องของการใช้รถไฟฟ้าในประเทศไทยได้อย่างไรนะคะ Mr. Lin, can you please tell us about what is happening in the U.S. for the EV cars and others? Sawadee-khap. I'm sorry, this is the only Thai I can speak, so I need help from Yes. the translator. And my presentation is also in English, but what I hope to present today is an overview of how the EV market has evolved and what innovation is coming in advanced markets like in California, but also what it means for us here in Southeast Asia and in Thailand. เขาก็บอกว่าตอนนี้นะคะเขาจะเริ่มเล่าให้ฟังถึงแนวโน้มของประเทศเราแล้วก็ Southeast Asia ตะวันออกเฉียงใต้นะคะว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างค่ะ So first, a little bit about Greenlots and what we do. We build the software which manages charging stations, and there's three main pillars of our product. One is we use only open standards communications to communicate with the charging station. The second one is we provide a portal for charging station owners to monitor their charging stations in real time. And then number three is we build a suite of driver products for the driver, like the payment system, the mobile apps, the payment card. It's a network, yes. ค่ะเขาก็บอกว่า Greenlots เนี่ยได้เปิดระบบในการที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการหลายอย่างมากจะอธิบายยังไงนะอาจารย์ก็คืออาจารย์จะช่วยหน่อยนะคะเพราะว่าจะมีศัพท์ทางเทคนิคมากเลยเพื่อที่จะส่งข้อมูลไปให้กับทั้งผู้ใช้งานหลายๆอย่างรวมทั้งคนขับรถยนต์ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ก็อันที่หนึ่งเลยเนี่ยยุคของสมาร์ทกริดเนี่ยคือยุคของ Internet of Things หมายความว่านอกจากคนเราเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยต่อไปนี้สิ่งของก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตมี IP address เพื่อที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนั้นภาษาที่จะทำให้สิ่งของบริษัทนั้นบริษัทนี้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันจะต้องเป็นภาษาที่เราเรียกว่า Open Standard เหมือนกับว่าเรามีหลากหลายประเทศแต่เราใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารข้ามประเทศสิ่งของก็เหมือนกันครับเรามีหลากหลายผู้ผลิตหลากหลายเวนเดอร์แต่ว่าทำอย่างไรจะให้รถยนต์ให้สถานีไฟฟ้าสถานีชาร์จรถยนต์เนี่ยมันแลกเปลี่ยนข้อมูลที่สำคัญกันได้ก็อันที่หนึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่เขาพัฒนาแบบ Open Standard สามารถมีการเชื่อมต่อได้อันที่สองก็คือเรื่องของการเติมและจะชำระเงินอย่างไรท่านจะรู้ไหมว่าปั๊มสถานีชาร์จประจุของที่รถยนต์รุ่นของท่านโมเดลของท่านจะชาร์จเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งไหนพวกนี้จะต้องมี information ที่ค่อนข้างจะ up to date แล้วก็ real time เนี่ยส่งไปให้กับ driver ก็คือคนขับนะครับการขับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอารมณ์ไม่เหมือนรถยนต์น้ำมันนะครับว่าน้ำมันถ้าน้ำมันหมดน่าจะแวะเติมปั๊มไหนก็ได้เดี๋ยวก็มีดีเซลเดี๋ยวก็มีเบนซินแต่ว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยท่านขับอยู่แบตเตอรี่มันหมดเนี่ยหรือมันใกล้หมดเนี่ยปั๊มไหนที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วสแตนดาร์ดที่ใช้ในการเดี๋ยวต่อไปเราคงต้องพูดเรื่องสแตนดาร์ดในการชาร์จรถยนต์ด้วยว่าตกลงบ้านเราจะเอายังไงกันแน่มันเหมือนเดี๋ยวปลั๊กกลมเดี๋ยวปลั๊กใบมีดเดี๋ยวปลั๊กอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นจะต้องมี information ที่ถูกส่งผ่านแอปพลิเคชันไปยังผู้ใช้รถยนต์แบบเรียลไทม์ตรงนี้บริษัทนี้เขาก็จะทำแพลตฟอร์มตรงนั้นแล้วก็แอปพลิเคชันอะไรค่ะแล้วก็ระบบการจ่ายเงินด้วยนะใช้บัตรเครดิตอย่างไรบ้างนะคะ So let me tell you a little bit about the types of EVs that are on the market and they're coming soon. There's two types, mainly fully electric, and the range on average is about 150 kilometers, although there are newer models coming out starting end of this year, which have a range of 300 kilometers or more on one charge. And then the other type is a plug-in hybrid, which what you see more often in Thailand. And this have a range of about 20 to 50 kilometers of electric,
after that the internal combustion engine will take over. เขาก็พูดถึงรูปแบบของรถไฟฟ้านะคะว่ารูปแบบแรกเนี่ยก็คือเป็นทั้งระบบเลยก็จะวิ่งได้ราวๆ150กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อการชาร์จ1ครั้งนะคะอีกแบบหนึ่งก็คือ plug-in hybrid ก็คือมี2ระบบด้วยกันก็คือมีไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำมันด้วยแต่ว่าสามารถเสียบไฟชาร์จได้ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีระบบอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์มีเสริมอะไรไหมคะไฮบริดเนี่ยเราคงคุ้นมาแล้วแต่ว่าไฮบริดที่เราคุ้นเคยมาแค่ไฮบริดอะไรแบบนี้ยังไงเราก็ต้องเติมน้ำมันแต่ว่าถ้า plug-in hybrid เนี่ยก็คือเติมไฟฟ้าก็ได้เติมน้ำมันก็ได้ plug-in ก็คือเสียบปลั๊กครับ So the fully electric range 150 kilometers might seem short, but the average daily driving range for us is only 48 kilometers per day. So it's more than enough for your average daily drive. ก็เขาพูดถึงเรื่องของการที่เราจะขับรถแบบนี้ในจริงๆมันก็เรียกว่าคุ้มค่าต่อการขับรถ1วันถ้าจะสรุปง่ายๆหมายความว่าชาร์จ1ครั้งเนี่ยเราก็วิ่งได้ทั้งวันประมาณนั้นใช่ไหมคะอาจารย์ก็เราคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยไอ้ PLEV อะครับที่วิ่ง1ครั้งวิ่งได้150กิโลเมตรเนี่ยเราคงใช้ในซิตี้คาร์พอเป็นซิตี้คาร์แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆถ้าใช้งานจริงๆมันก็ไม่ได้ถึง150กิโลเมตรหรอกก็วันหนึ่งเราก็วิ่งแค่สัก40-50 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าจะต้องวิ่งระยะทางยาวหน่อยเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกเป็นแบบ plug-in hybrid ที่ว่าพอระยะทางที่เหนือจาก30-50 กิโลเมตรแรกก็จะเป็นเรื่องของ internal combustion engine ก็คือรถน้ำมันThis is some examples of charging station hardware. So you have two types. On the left is the AC charger. This uses 240 volt electricity that's available everywhere. It takes about 4 to 6 hours to charge a fully electric EV on average. On the right is DC charging stations. So these are fast charging stations. These normally take 480 volt power, 3-phase power, up to 50 kilowatts or even more. And this will fully charge your vehicle in 30 minutes or even less. นี่ก็คือรูปแบบของเครื่องชาร์จรถไฟฟ้านะคะซึ่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นชาร์จเหมือนชาร์จบ้านใช้เวลานานหน่อย 4-6 ชั่วโมงในการชาร์จนะคะซึ่งทั่วๆไปติดตั้งตามบ้านหรือที่อยู่อาศัยต่างๆออฟฟิศต่างๆแต่ว่าด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องชาร์จเร็วอาจจะคล้ายๆที่จุฬาติดตั้งนี้ใช่ไหมคะประมาณ30นาทีเนี่ยก็จะชาร์จได้แล้วซึ่งก็อาจจะมีการติดตั้งในปั๊มไฟ อาจจะต้องใช้คำนั้นแล้วไหมคะอาจารย์ก็ที่รัฐบาลสนับสนุนอยู่เนี่ยก็คาดว่าปีหน้านี่อยากจะติดไอ้ DC Fast Charge ให้ได้สัก100 สถานีนี่ที่เป็นแผนที่กำลังพูดคุยกัน So where can you install charging infrastructure? You can install it almost everywhere. Anywhere that you drive and park your car, you can have charging infrastructure. But if you look at the percentage of where people park their car and where people will charge in real life, more than 60% will charge at home. If you have a house and there's a plug on the wall, you can charge at home. 25% will charge at work. If your office, especially in the US, your office is a big car park and you will have charging stations there. And then the remaining public chargers is only 5 to 10%. And out of the 10%, 5% is public fast chargers. เขาพูดถึงรูปแบบของการชาร์จตอนนี้ค่ะส่วนใหญ่ที่นั่นก็จะชาร์จที่บ้าน 60% ชาร์จที่ทำงานอีก 25% อีก 15% นี่ก็คือสถานที่ชาร์จสาธารณะต่างๆนะคะ So as the government looks to subsidize charging infrastructure, normally they subsidize public charging stations. But it is important to remember that public charging stations is only a small fraction of the charging infrastructure. Home and work charging is much more important and should be paid attention from the authorities. เขาบอกว่ามุมมองของรัฐบาลเนี่ยก็มักจะมาให้เงินอุดหนุนชดเชยให้กับกลุ่มที่เป็นชาร์จโดยสาธารณะ I want to talk a little bit about EV charging stations in buildings. In Singapore, we have currently about 150 charging stations that have been installed
in buildings in Singapore. The reason why it's so successful is because of this thing called the BCA Green Mark. It's like a LEED certification for green buildings that gives you points for installing charging infrastructure. เขาก็บอกว่าที่สิงคโปร์ก็จะมีสถานีชาร์จอยู่ประมาณ150 แห่งนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของระบบการชาร์จยังไงต่อนะคะเวลาเราหลับตานึกภาพว่ามันจะเกิดชาร์จสเตชันที่ไหนบ้างเนี่ยจะเห็นว่าอารมณ์มันจะไม่เหมือนปั๊มน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้เขาบอกว่าถ้ามันมีที่ชาร์จอยู่ที่ตึกอาคารไม่ว่าจะเป็นอาคารช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์อาคารสำนักงานอาจจะไปช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มสิ่งพวกนี้เราเรียนรู้แล้วเราก็มากำหนดเป็นรูปแบบธุรกิจที่น่าสนใจสำหรับบ้านเรานะครับว่าท่านมโนภาพว่าท่านจะเห็นชาร์จสเตชันใครจะเป็นคนให้บริการชาร์จสเตชันได้บ้างนะครับมันจะไม่มีอยู่แค่ผู้ให้บริการแบบปั๊มน้ำมันก็อาจจะเป็นที่ออฟฟิศที่ทำงานต่างๆได้เฮลแลนด์ไหมสปอร์ตคอมเพล็กซ์ไหมอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าท่านต้องอย่าลืมว่าถ้าชาร์จแบบปกติก็ 4-6 ชั่วโมงถ้าชาร์จแบบเร็วหน่อยคำว่าเร็วก็ยังตั้ง 20-30 นาที 20-30 นาทีเราไปทำอะไรกันดีครับไปทานกาแฟไปเข้าไปทำอะไรบางอย่างถ้าอย่างนั้นก็ไปห้างอย่างนี้ไปช้อปปิ้งก็ชาร์จไปด้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ So even without subsidy from the government but by having the correct policy where you encourage EV charging for green buildings you will attract a lot of private shopping malls developers to install charging stations more like a marketing feature แล้วก็ในเรื่องของการสนับสนุนให้เกิดการมีที่ชาร์จในสถานที่ช้อปปิ้งต่างๆห้างสรรพสินค้าต่างๆตรงนั้นน่าจะเหมาะสมมากยิ่งขึ้น This is some real data from Singapore to show the usage pattern for charging stations that are installed at Marina Bay Sands, which is like a hotel convention center, and Orchard Gateway, which is like a shopping mall. นี่ก็เป็นข้อมูลนะคะที่ให้เห็นเรื่องของการชาร์จที่มากขึ้นในห้างโรงแรมแล้วก็ห้างสรรพสินค้านะคะว่าตัวเลขเนี่ยมันจะสูงมากยิ่งขึ้น So if you look at the peak usage for Marina Bay Sands, the peak usage is in the morning about 12 o'clock to 2 p.m. because it's like an office environment. ที่มารีนาเบย์แซนเนี่ยก็จะเห็นว่าช่วงที่ใช้มากสุดเนี่ยก็จะเป็นช่วงเที่ยงไปจนถึงช่วงบ่ายนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่คนอยู่ที่นั่นมาก And if you look at Orchard Gateway, which is a shopping mall, people go after work. The peak usage is about 8 p.m. during dinner time. ส่วน Orchard Gateway ที่เป็นห้างสรรพสินค้าเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าพีคสูงสุดเนี่ยจะประมาณสัก2 ทุ่มเพราะว่าคนเนี่ยจะกลับบ้านแล้วก็ไปที่ห้างก็ไปชาร์จที่นั่นต่อ This is another example. Shaw Center is an office and also a small shopping center. You see 2 peaks also around lunchtime. People drive there to go to eat, and then in the afternoon, after work, people drive there to go for dinner. ที่ Shaw Center นั้นเป็นออฟฟิศด้วยแล้วก็เป็นห้างเล็กๆตรงนั้นด้วยก็จะมี2 พีคด้วยกันนะคะก็คือช่วงเที่ยงที่คนจะออกไปทานข้าวเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นช่วงค่ำที่คนอาจจะไปช้อปปิ้งที่นั่น The difference between Shaw Center and these two provide free charging. And Shaw Center charges $2 per hour, $2.50 per hour. Singapore. เขาก็บอกว่าความแตกต่างก็คือที่2 ที่แรกเนี่ยเขาชาร์จฟรีนะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยก็คิด 2.5 เหรียญสิงคโปร์ต่อชั่วโมงค่ะสังเกตนะครับว่า 2.5 เหรียญต่อชั่วโมง is not $2.5 per kilowatt hour it's per hour คิดเป็นชั่วโมงนะต่อชั่วโมงเท่านั้นเองก็เรียกว่าถูกมากนะคะอาจารย์ก็จะเห็นข้อมูลลักษณะพวกนี้มันจะทำให้เรารู้ว่าถ้ารถยนต์ไฟฟ้าเข้ามามากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเวลาที่มันบริโภคไฟมันจะบริโภคช่วงเวลาไหนบ้างนะครับถ้ามันบริโภคช่วงที่ไม่ตรงกับการใช้ไฟฟ้าอื่นๆของอาคารมันก็อาจจะมาช่วยทำให้ความต้องการใช้ไฟฟ้าโดยรวมมันแฟลตมันสมูทขึ้นการวางแผนเดินไฟฟ้าก็จะง่ายขึ้นหรือว่าแต่ว่าถ้ามันมาเป็นเวลาที่สอดคล้องกับเวลาที่อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆก็ใช้ไฟพร้อมกันอันนี้เรื่องยุ่งแล้วเป็นปัญหาข้อมูลทั้งหลายทั้งหมดก็จะถูกนำมาใช้ในการ
บริหารจัดการให้โครงข่ายมันสมาร์ทขึ้นครับต่อไปมันก็คงมี intelligent charging หมายความว่า plug in เอาไว้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ให้ชาร์จก็ได้เพราะว่าโครงข่ายไม่พร้อมจะให้ชาร์จนะครับ So this is the benefit of having a charging network. You can see the usage pattern, you can charge a fee, you can charge different fees, time of use rates throughout the day. นี่ก็เป็นระบบของระบบการชาร์จซอฟต์แวร์ที่เราจะเห็นนะคะว่าเราเห็นหมดว่าข้อมูลนี้เป็นอย่างไรบ้างการใช้เท่าไหร่ค่าใช้จ่ายสำหรับการชาร์จเท่าไหร่ต่างๆนี่ก็จะดูได้ในระบบนี้ได้ทั้งหมด So these are just some screenshots of our network software for charging station owners. นี่ก็เป็นตัวอย่างของระบบของเขาอะค่ะที่เป็นซอฟต์แวร์ตัวนี้ And then for EV drivers, there's a mobile app, and you can use the mobile app to look up the charging station, look at the price, see if anyone is using the charging station. You can also save a credit card, so you can pay for charging just like you pay for Uber or Grab Taxi. And then when you're charging, you get real-time alerts, so you know how much kilowatt hours you have charged, how much money you spent. If someone unplug you, you will get SMS. เขาก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นแอปที่สำหรับคนที่ขับรถ EV เนี่ยจะเห็นได้นะคะว่าเรามีไฟเหลืออยู่เท่าไหร่สถานีที่เราจะไปเติมมีตรงไหนเราจ่ายค่าใช้จ่ายเท่าไหร่สำหรับการเติมหรือว่าเราชาร์จอยู่มีใครดึงปลั๊กออกไหมอย่างเงี้ยค่ะก็จะสามารถตรวจสอบได้หมดในแอปมือถือของเราข้อมูลพวกนี้มันจะมาเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคมากขึ้นครับอย่างวันนี้ถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวรีบไปเติมน้ำมันเดี๋ยวพรุ่งนี้ราคาน้ำมันจะขึ้นนะหรือพรุ่งนี้ราคาน้ำมันลดอย่าเพิ่งไปเติมน้ำมันอันนั้นก็วันละครั้งใช่ไหมครับแต่ข้อมูลลักษณะนี้เมื่อมันส่งไปถึงแอปพลิเคชันท่านนี่มันเป็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับและจะเห็นว่าจริงๆแล้วรถยนต์ไฟฟ้าก็คือ energy storage ที่มันเคลื่อนที่ได้นะครับนั้นท่านก็สามารถบริหารจัดการที่ไปซื้อไฟฟ้าตอนที่ราคาถูกๆแล้วก็เอามากักเก็บไว้อะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นจริงๆรถยนต์ไฟฟ้าก็เป็น smart appliance ตัวหนึ่งที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ไฟที่ราคาเท่ากันตลอดเวลาถ้าเรารู้จักบริหารจัดการแบบThe next few slides, I will talk about the using smart charging to reduce the impact on the smart grid for the future of much wider EV adoption. เขาก็จะพูดถึงการใช้พวก smart charging เนี่ยค่ะว่ามันจะมาลิงก์กันกับเรื่องของ smart grid อย่างไรบ้าง But before that, let me talk to you about the architecture of a charging network.เขาก็จะพูดถึงการออกแบบระบบก่อนนะว่าระบบการชาร์จเป็นยังไงบ้าง So here you see the important players of a charging network. You have the EV driver, you have the electric vehicle, you have the charging station, you have the network system. ส่วนประกอบสำคัญก็จะมีคนขับรถ EV นะคะตัวรถเองสถานีชาร์จแล้วก็ระบบจ่ายไฟ So standardization is important at 3 different areas. One is the plug standard, where you have chargeable, you have type 1, type 2, combo. The Thai government still hasn't decided which standard yet, so that is the first step you need to do, which is important. มาตรฐานแรกที่ควรจะต้องดูกันก็คือเรื่องของมาตรฐานของที่ชาร์จนะว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนซึ่งขณะนี้รัฐบาลไทยเราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเป็นรูปแบบไหนเป็นปลั๊กหน้าตาอย่างไรเป็นเหลี่ยมเป็นกลมหรือเป็นแบบไหนณขณะนี้ยังไม่มีอย่างเมื่อเช้านี้รถ BMW i3 ที่มาจอดเนี่ยครับก็ชาร์จกับสถานีชาร์จของจุฬายังไม่ได้เพราะสถานีชาร์จของจุฬาเป็น Type 2 แต่รถของเขาเป็น Type 1 รถ BM ก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้นโยบายรัฐบาลชัดเจนก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยจะเอา Type 1 หรือ Type 2 ถ้าชัดเจน Type 2 แล้วเดี๋ยวเขาจะได้ส่งรถยนต์ BMW i3 รุ่นที่เป็น Type 2 เนี่ยเข้ามาขายเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ต้องรีบเซตให้มันเกิดความชัดเจนนะครับหรือว่าค่ายญี่ปุ่นก็มีสแตนดาร์ดของเขาอีกเป็นชาเดโมอะไรแบบนี้นะครับส่วนอันหนึ่งที่เราจะไม่เห็นมักจะไม่ค่อยตระหนักก็คือข้างหลังที่มันจะต้องมีตัว Network Management ก็หมายความว่าไอ้ระบบ ICT ที่เชื่อมโยง Charging Station ต่างๆมันมีหลังบ้านที่จะคอยดูแลจัดการด้วยตรงนี้ใครจะมาเป็นคนดูแล
So second is you have to require OCP, open standards for charging station communication. And this is to make sure that when you invest in charging station, you don't invest in a lock system. A good example is like Apple versus Android. If you invest in a lock system made by one manufacturer, if the manufacturer goes away or exits the business, then you have stranded assets. ก็เวลาเราฟังเรื่อง Smart Grid จะมีคำว่า Open Standard บ่อยมากเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ล็อกสเปคว่าถ้าท่านซื้อผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อนี้ก็ต้องใช้ยี่ห้อนี้ไปตลอดอันนั้นคือภาพในอดีตแต่ภาพที่มันจะมาบูรณาการทำงานร่วมกันได้เนี่ยต้องพูด Open Standard พูดภาษาเดียวกันได้เลยครับก็คืออาจจะต้องเป็นระบบที่เป็นสากลเหมือนกันทุกคนอย่างนี้ก็จะทำให้ทุกคนใช้ร่วมกันได้And thirdly, when you might have more than one charging network, so then you need roaming from one network to the other. So there has to be free sharing of information, roaming. When you use one card, you can use it across different networks. So that is also important, and that is something that's being worked on in the market like the US. แล้วเขาก็บอกว่าก็จะต้องมีการแชร์ข้อมูลระหว่างกันด้วยรถอาจจะหลายๆแบบใช่ไหมคะอาจารย์ข้ามเน็ตเวิร์กอย่างไอตัวเน็ตเวิร์กแมネจเมนต์เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามีแค่ซิงเกิลเน็ตเวิร์กแมネจเมนต์ก็อาจจะมีค่ายอย่างโซนเนี่ยสมมติของเราภาคเน็ตเวิร์กภาคกลางก็อาจจะถูกดูแลโดยบริษัทหนึ่งพอท่านขับรถไปถึงภาคเหนือตรงนั้นก็อาจจะมีบริษัทหนึ่งหรือว่ามีหน่วยงานที่ดูแลระบบต้องเชื่อมกันแต่ว่ามันจะต้องสามารถที่จะเชื่อมโยงและเก็บข้อมูลกันได้ And over here, I want to show you what fast charging looks like, the typical load profile of a fast charging station. So remember, there's two types of charging: slow charging and fast charging. But what will be stressful for the grid is not slow charging because that is done at night during off-peak, during low cheap electricity rates. But what is harmful for the grid can be fast charging. Right now, the common fast charging power requirement is 50 kilowatts, but the next generation of EVs are already coming at 150, 200, even 300 kilowatts. Electric buses are 250, 300. คือเขาก็พูดถึงเรื่องของการชาร์จว่าสิ่งที่จะสำคัญกับกริดกับระบบโครงข่ายเนี่ยน่าจะเป็นพวกระบบชาร์จเร็วมากกว่านะคะอย่างเช่นรถปกตินี่ก็50กิโลวัตต์ที่จะต้องใช้สำหรับระบบไฟอย่างเราซื้อเครื่องปรับอากาศติดที่บ้านตัวหนึ่งเนี่ยมันก็กินไฟประมาณ2กิโลวัตต์3กิโลวัตต์ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราต้องการชาร์จเร็วมันทำยังไงจะให้เร็วล่ะมันก็ต้องชาร์จที่กำลังสูงขึ้นที่ทางวิทยากรบอกว่าฟาสต์ชาร์จปกติ50กิโลวัตต์แต่อาจจะยังเร็วไม่พอครับเช่นบอก20-30 นาทีมันช้าไปท่านต้องการให้ชาร์จเสร็จภายใน10นาทีมันก็อาจจะต้องขึ้นจาก50กิโลวัตต์เป็น100กิโลวัตต์ความหมายก็คือพอเสียบไปปุ๊บมันก็เป็นกินไฟมา100กิโลวัตต์หรือ200หรืออาจจะถึง300กิโลวัตต์แล้วถ้าชาร์จพร้อมกัน10คัน 3,000 กิโลวัตต์3 เมกะวัตต์ถ้าระบบโครงข่ายไฟฟ้าของการไฟฟ้าไม่ได้รองรับเอาไว้ก็ไม่สามารถที่จะจ่ายรถพวกนี้ได้ Now we have only 15 minutes left. Yes. Okay, great. So if you look at when fast charging happens, it happens during the evening commute, so between 5 to 8 p.m. Right? This is when most vehicle trips start as well. ก็จะเห็นว่าระบบชาร์จเร็วก็จะใช้กันมากในช่วงเย็นถึงค่ำนะคะสักราวๆ6 โมงถึง 2 ทุ่มประมาณนั้น And this is a problem because this is also when solar generation starts to come down. So when you have a very high solar penetration grid, you will have high peaks in the afternoon where you still need a lot of AC cooling and you have a lot of fast charging. แล้วมันก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยพลังงานที่ได้มาจากแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีละน้อยลงแล้วก็เราก็มาชาร์จพร้อมกันในเวลานั้นก็จะทำให้ใช้ไฟสูงมากขึ้นตรงนี้แหละครับถึงต้องให้คอนดักเตอร์มาบริหารจัดการว่าตอนที่เราได้ไฟจากแสงแดดเยอะๆช่วงอะไรอย่างเงี้ยเรามาชาร์จรถกันเยอะๆดีไหมแต่ถ้ามันไปชาร์จแบบตาม
ตามพฤติกรรมการใช้ไฟเนี่ยมันเป็นตกเอาช่วง5 โมงถึง 2 ทุ่มซึ่งก็เป็นช่วงพีคโหลดเดิมอยู่แล้วคือเดิมก็จ่ายไฟแทบจะไม่พออยู่แล้วมาชาร์จพร้อมๆกันอีกในช่วงพีคโหลดอีกอะไรแบบนี้แล้วก็จะใช้แสงอาทิตย์ตอนนั้นแสงอาทิตย์ก็ไม่มีแล้วพระอาทิตย์ตกแล้วอันนี้ก็คือถ้าไม่ได้จัดการมันก็จะเกิดปัญหากับโครงข่ายไฟฟ้า But luckily, for a fast charging load curve for a car has this type of shape, where you have maximum power for only a very short period of time. Then, as the battery of the car gets full, the power starts to go down. เขาบอกว่าโชคดีที่ระบบชาร์จเร็วเนี่ยค่ะมันก็จะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ก็คือว่าขึ้นไปสูงสุดในช่วงเนี่ย15 นาทีแรกนี้หลังๆจากนั้นก็จะค่อยๆลดลง But if you don't have smart charging or energy storage, you can incur quite a lot of costs at the beginning short period of time where you're pulling max power. So one of the strategies that is good is to use battery storage next to a fast charger, so that instead of your curve going peak and coming down, you have a flat power curve. อันนี้ถ้าจะบริหารวิธีการบริหารจัดการหนึ่งก็คือเอาไอ้เจ้า storage เนี่ยมาเป็น buffer ให้กับตัว charging station เพราะฉะนั้นเวลาที่จะชาร์จด้วยกำลังสูงๆจริงๆไม่จำเป็นต้องดึงกำลังไฟฟ้าสูงๆจากโครงข่ายการไฟฟ้าอย่างเดียวก็ให้แบตเตอรี่มันช่วยจ่ายไปด้วยนี่ก็เป็นวิธีบริหารจัดการ So battery storage is a very important component to enable when you have high penetration of EVs, high penetration of fast chargers. And the good thing is that as the cost of EVs come down, the cost of battery storage will also come down. So it is a self-fulfilling benefit. เขาก็บอกว่าแบตเตอรี่เองเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญมากสำหรับรถไฟฟ้านะคะซึ่งตอนนี้ราคาของรถไฟฟ้าก็ลงเนี่ยก็แบตเตอรี่ราคาก็ลงด้วยเหมือนกันซึ่งก็น่าจะเป็นข้อดีในเรื่องนี้ So just to summarize, as we are moving from a centralized style of the grid, where you have big power generators and then all the consumers on two sides, we're moving to a more distributed resource grid of the future, where a customer can be both a generator and a load demand as well. So it's important to have technologies like storage, smart charging, real-time pricing of energy to enable this future. เขาก็บอกว่าจากนี้ไปอะค่ะจากการที่เราจะเปลี่ยนจากระบบเดิมๆที่เป็นรวมศูนย์ในเรื่องของระบบไฟตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนมาเป็นสมาร์ทกริดที่มีทางเลือกมากขึ้นคนใช้อาจจะเป็นผู้ผลิตไฟเองด้วยดังนั้นนี่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีการใช้ข้อมูลรู้เรื่องราคาเรียลไทม์ในเวลานั้นเราก็จะสามารถใช้ระบบนี้ได้ดีขึ้นวันนี้เมื่อกี้ท่านพระครูก็ได้โชว์เวฟรูปที่1แล้วนะครับว่าโซลาร์เซลล์ราคาถูกลงใช้กันมากขึ้นโครงข่ายไฟฟ้าเริ่มเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นเดี๋ยวเวฟที่2ถ้าตัวรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ Energy Storage เองเนี่ยมันมีทิศทางการพัฒนาคล้ายๆกับโซลาร์เซลล์ร่วมกับโซลาร์เซลล์ด้วยมันก็จะมาเร่งการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของโครงข่ายไฟฟ้าทั้งระบบเลยครับก็เป็นลักษณะแบบนั้นเช่นเมื่อกี้เราบอกว่าเอาไฟส่วนเกินมาแยกน้ำเพื่อให้ได้ไฮโดรเจนก็ยังไม่รู้ว่าไฮโดรเจนจะไปเก็บไว้ไหนนะแต่จริงๆหลายประเทศก็เอาไฮโดรเจนไปสังเคราะห์ต่อเป็นซินเทติกแก๊สได้มีเทนเก็บง่ายขึ้นอะไรมันก็จะไปของมันเรื่อยๆแต่ถ้าเราบอกว่าตอนนี้ภาคอีสานโซลาร์ฟาร์มเยอะแยะเลยแล้วตอนกลางวันที่ได้ไฟจากโซลาร์ฟาร์มเยอะภาคอีสานก็ไม่มีโหลดเยอะด้วยเพราะว่าภาคอีสานก็คนไม่ได้หนาแน่นไม่ได้สังคมเมืองจะเอาไปไว้ไหนดีเป็นปัญหาอยู่แต่วันหนึ่งถ้าเรามี energy storage ไฟจากไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ของภาคอีสานเยอะเราก็มาเก็บไว้ใน storage แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปใช้เติมรถยนต์ก็ได้นะครับแล้วก็ไปใช้ทำอื่นๆได้อีกมากมายนี่ก็คือเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับค่ะนี่คือทั้งหมดและที่เขาอยากจะพรีเซนต์วันนี้